สวัสดีค่ะพบกับ Be Easy อีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาถักรถจักรยานกันค่ะอันนี้ก็เป็นจักรยานที่เรามาถักมาจากไหมพรมนะคะเราจะใช้โครเชต์นะคะในการถักไหมพรมแล้วก็นำมาเย็บติดกันแบบนี้นะคะก็จะได้เป็นรถจักรยานออกมาแบบนี้นะคะก่อนอื่นที่เราจะไปดูวิธีการทำกันนะคะไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับรถจักรยานอันนี้นะคะเราจะใช้เข็มหมุดนี่นะคะเข็มหมุดนี้เป็นตัวตั้งรถจักรยานแบบนี้นะคะก็คือเวลาที่เราจะเก็บมันก็จะง่ายนิดนึงก็คือเราก็ใช้เสียบนะคะเข้าไปตรงนี้เลยนะคะก็จะเป็นที่เก็บเข็มหมุดไปโดยปริยายนะคะเราก็จะสามารถทำรถจักรยานของเล่นแบบนี้ได้นะคะถ้าเราจะตั้งรถจักรยานเราก็ดึงเข็มหมุดตรงนี้ออกมานะคะแล้วก็นำมาเสียบไว้แบบนี้นะคะนี่นะคะมันก็จะตั้งได้นะคะแล้วก็จะนำมาตั้งแบบนี้นะคะก็จะตั้งรถจักรยานได้โอเคค่ะตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของจักรยานคันนี้นะคะว่าเราจะต้องถักกี่ชิ้นส่วนและถักยังไงถักแบบไหนบ้างนะคะสำหรับจักรยานคันนี้นะคะก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะต้องถักล้อก่อนนะคะล้อตรงนี้เราก็จะมี2ล้อด้วยกันแต่ว่าเราจะถักชิ้นหน้าและชิ้นหลังแบบนี้นะคะนำมาประกบกันนะคะพร้อมกับถักตรงนี้อีก1ชิ้นนะคะมาเย็บเป็นล้อได้เป็นล้อ1ล้อด้วยกันนะคะก็คือเราจะถักชิ้นแบบนี้นะคะ2ชิ้นด้วยกันอันนี้ก็คือการถักแบบก้นหอยนะคะแล้วก็สลับสีกันก็คือสีดำและสีครีมนะคะหลังจากนั้นเราก็จะนำมาเย็บนี่นะคะเย็บส่วนของ4ล้อตรงนี้นะคะที่มันจะเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเย็บอย่างเงี้ยนะคะให้มันได้เป็นรูปแบบลักษณะแบบนี้นะคะแต่ก่อนอื่นที่เราจะเย็บนี่เราจะต้องนำมาก่อนอื่นที่เราจะทำลายตรงนี้นะคะเราต้องนำมาเย็บก่อนนะคะเย็บให้มันติดกันก่อนโดยวิธีการก็คือชิ้นนี้2ชิ้นแล้วก็ถักชิ้นยาวๆแบบนี้อีก1ชิ้นนะคะก็คือการถัก X นะคะแต่ว่าเราจะถักในแนวตรงขึ้นไปแบบนี้นะคะแค่เพียง 1x เท่านั้นนะคะแล้วเราก็จะนำมาเย็บติดกับตรงนี้นะคะเวลาที่เราจะเย็บติดกับตรงนี้เนี่ยเราจะต้องเย็บอย่างนี้ก่อนนะคะเย็บ2ชิ้นนี้เย็บให้เป็นวงกลมแบบนี้ก่อนแล้วเราก็นำชิ้นนี้นะคะมาใส่ตรงนี้นะคะแล้วเราก็เย็บติดเลยนะคะโดยการสอยติดเลยโดยใช้ไหมพรมสีดำนะคะใช้ไหมของมันเนี่ยนะคะสีเดียวกับมันเนี่ยเย็บติดไปได้เลยนะคะเราก็จะได้ล้อออกมาอย่างนี้นะคะเป็นล้อแบบนี้1ล้อแล้วก็ค่อยนำมาแต่งลายตรงด้านในวงกลมตรงนี้นะคะต่อไปส่วนที่2นะคะก็คือตรงนี้นะคะในส่วนของที่เราทำเรียกว่าอะไรคะกระบังล้อนะคะตรงนี้นะคะเราจะทำ2ชิ้นด้วยกันก็คือเราจะทำออกมาเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะคะอันนี้เราถักโซ่ทั้งหมด23โซ่นะคะแล้วก็ถัก X นะคะตามจำนวนโซ่ที่เราถักไว้นะคะก็อันนี้ถักขึ้นไปทั้งหมด4แถวด้วยกันนะคะด้วยกันเราจะถักอย่างเงี้ยนะคะเหมือนทุกๆคลิปที่เราถักพลิกกลับไปกลับมาตรงนี้แล้วเราก็จะนำมาเย็บติดกับล้อแบบนี้นะคะแล้วก็เย็บติดนี้เลยนะคะค่อยๆเย็บติดไปเราก็จะได้ล้อออกมาในลักษณะรูปแบบนี้นะคะชิ้นส่วนต่อไปก็คือส่วนชิ้นนี้นะคะชิ้นนี้นะคะจะถักจำนวนความยาวเท่ากันนะคะประมาณ10แถวด้วยกันนะคะเดี๋ยววิธีการถักเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะคะว่าตรงนี้เราจะถักยังไงนะคะเราจะทำทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันก็คือชิ้นด้านนี้นะคะ2ชิ้นด้านนี้อีก2ชิ้นนะคะด้วยกันก็จะเป็นทั้งหมด4ชิ้นนะคะก็คือจะถักเป็นชิ้นออกมาเป็นชิ้นรูปแบบยาวๆแบบนี้นะคะ4ชิ้นด้วยกันนะคะหลังจากนั้นแฮนด์ตรงนี้เราก็จะทำอีก1ชิ้นนะคะวิธีการถักจะเป็นวิธีเดียวกับตรงนี้นี่นะคะทั้งหมดนี้นะคะจะเป็นวิธีการถักแบบเดียวกันนะคะแ
แฮนด์อีก1ชิ้นนี่นะคะแล้วเราค่อยนำมาโค้งแบบนี้นะคะแล้วก็จะเย็บส่วนตรงนี้นิดนึงให้มันมีส่วนโค้งนะคะเมื่อมันโค้งแบบนี้แล้วเราค่อยนำมาเย็บติดกับตัวของจักรยานตรงนี้นะคะตัวแกนตรงนี้นะคะสำหรับตัวแกนตรงนี้นะคะจะเป็นตัวเดียวกับตัวของจักรยานบอดี้ของจักรยานตัวนี้นะคะคือจะเป็นเส้นเดียวกันคือยาวๆแบบนี้นะคะวิธีการถักเหมือนกันเพียงแต่เราจะถักให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะเราจะถักตรงนี้เนี่ยก็คือ 5x ด้วยกันชิ้นพวกนี้นะคะเราจะถัก 3x นะคะอันนี้เราก็ถัก 3x ด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะคะวิธีการถักชิ้นนี้แล้วเมื่อเราได้ชิ้นยาวๆแบบนี้แล้วนะคะเราก็จะนำมาเย็บติดกันนี่เราก็จะเย็บแบบนี้นะคะให้เหลือตรงนี้ไว้นิดหน่อยนะคะเพื่อที่เราจะเป็นส่วนนี้นะคะส่วนที่เราจะมาเย็บตะกร้าติดนะคะแล้วก็เป็นส่วนของแฮนด์ด้านบนก็จะเป็นส่วนของแฮนด์เราก็จะมาเย็บติดอย่างนี้ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแฮนด์เมื่อเราเย็บติดแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะค่อยๆเย็บนะคะวิธีการเย็บก็คือเราจะต้องทำส่วนของล้อก่อนพอทำส่วนของล้อเสร็จเราก็จะเย็บส่วนนี้ก่อนนะคะแล้วก็ล้อเสร็จเย็บส่วนนี้เสร็จแล้วก็เย็บส่วนนี้ก่อนนะคะแล้วเราถึงนำตัวนี้นะคะเข้ามาเย็บติดกับล้อส่วนล้อด้านหน้านะคะเย็บแบบนี้นะคะมันก็จะเย็บติดออกมาแบบนี้นะคะพอเราเอาล้อด้านหลังมาใส่เดี๋ยวมันก็จะดันมันเข้าไปแบบนี้นะคะมันก็จะมีรูปทรงเป็นแบบนี้เองนะคะส่วนถัดไปส่วนนี้เราก็ต้องทำอีก1ชิ้นนะคะก็จะเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะประมาณ 5-6 แถวด้วยกันนะคะแล้วเราก็จะนำมาเย็บตรงนี้เพื่อให้มันอยู่ทรงมากขึ้นนะคะเป็นตัวโครงตรงนี้ก็จะเป็นอีก1ชิ้นที่เราถักนะคะก็จะถักแบบเดียวกันกับแบบนี้นะคะแต่ถักเป็นชิ้นเล็กนิดนึงแบบนี้นะคะมาเย็บติดตรงด้านท้ายเพื่อที่จะทำส่วนของเย็บติดในส่วนของเบาะตรงนี้นะคะแล้วก็ส่วนของตะกร้านะคะก็จะเป็นถักแบบนี้นะคะถักขึ้นต้นด้วยโซ่ทั้งหมด9 โซ่ด้วยกันนะคะแล้วเราก็จะถัก x แถวที่1 8x แถวที่2 8x แถวที่3 8x แถวที่4 8x มันก็จะถักแบบเดียวกับการถักแบบนี้นะคะคือถักแบบพลิกกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะถักแบบเดียวกับแบบนี้นะคะพลิกกลับไปกลับมา2ด้านพลิกอย่างเงี้ยนะคะด้านหน้าด้านหลังด้านหน้าด้านหลังอย่างเงี้ยนะคะเสร็จเราก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้หลังจากนั้นเราก็จะเย็บโทษค่ะเราก็จะถัก x รอบกับแผ่นสี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงนี้นะคะเหมือนเราได้ชิ้นนี้ก่อนชิ้นนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะถัก x รอบไปเลยตรงนี้นะคะโดยที่เราจะเพิ่มตรงมุมนี้นะคะมุมนี้1เพิ่มไปอีก1x เพิ่มไปอีก1x แต่ละมุมแล้วหลังจากนั้นเราจะเพิ่มแค่แถวเดียวนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก x เป็นแนวตรงขึ้นไปแบบนี้นะคะถักวนแบบนี้ขึ้นไปมันก็จะได้รูปแบบของตะกร้าออกมาแบบนี้นะคะก็จะเป็นตะกร้ารถจักรยานแบบนี้ต่อไปในส่วนของเบาะนะคะเราก็จะถักเมื่อถักเสร็จเนี่ยด้านหลังเนี่ยเราจะใช้ใยโพลีเอสเตอร์นิดหน่อยนะคะใส่ลงไปแล้วเราก็จะเย็บปิดเราจะได้เบาะออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะอาจจะเห็นไม่ชัดลักษณะนี้นะคะวิธีการถักก็คือเราก็จะถักโซ่ทั้งหมดด้วยกัน3 โซ่นะคะเราจะถักในแนวตรงขึ้นไปแบบนี้ส่วนด้านบนตรงนี้เราจะถักลดรูปนะคะด้านล่างเนี่ยเราก็จะถักโซ่ทั้งหมด โทษนะคะโซ่ทั้งหมด4 โซ่ด้วยกันแล้วก็ถัก 3x ในแถวที่1แถวที่2ก็ 3x แถวที่3เราจะถัก 2x โดยการเว้น1ช่องไปถักช่องที่2ที่3นะคะแล้วก็แถวที่4เราก็จะถัก 2x แถวที่5เราจะถัก 1x นะคะหลังจากนั้นเราก็จะมาถัก x รอบตัวที่เราทำตรงนี้เป็นมันจะได้เป็นออกมาเป็นรูปประมาณ3 เหลี่ยมเราก็จะถัก x รอบตรงนี้นะคะลักษณะการถักจะคล้ายกับอันนี้นะคะ
หลังจากนั้นเมื่อเราถัก x รอบเราจะถักประมาณ2รอบด้วยกันนะคะเราก็จะได้ออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะแต่ด้านล่างจะกลวงแล้วเราก็จะใช้ใยโพลีเอสเตอร์นะคะใส่เข้าไปหลังจากนั้นเราก็จะเย็บนะคะใช้ไหมสีของมันนะเย็บให้ตรงนี้มันสอบเข้ามาแบบนี้นะคะแล้วก็ตรงด้านหลังนี้ก็จะโล่งๆแบบนี้นะคะเย็บให้ได้ตามขนาดตรงนี้นะคะโดยที่เราจะไม่ดึงรัดเข้าไปให้มันสอบเข้ามานะคะเราก็จะได้ตัวเบาะออกมาในลักษณะประมาณนี้นะคะแบบนี้แล้วเราค่อยนำมาเย็บติดกับตัวจักรยานนะคะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเราจะสาธิตวิธีการถักก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้ายังไงเดี๋ยวเราจะมาเย็บประกอบให้ดูกันนะคะเดี๋ยวเราจะใช้สีนี้นะคะไหมสีนี้ในการถักนะคะมันจะได้เห็นชัดเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะถักชิ้นนี้ก่อนนะคะชิ้นแบบนี้ก่อนเล็กๆแบบนี้ก่อนนะคะตามจำนวนที่แถวที่เรากำหนดไว้นะคะอย่างชิ้นยาวๆตรงนี้นะคะที่เป็นตัวบอดี้รถตรงเนี้ยเราจะถักทั้งหมด45แถวประมาณ45แถวด้วยกันนะคะที่มีความยาวขึ้นมาแบบนี้ตรงนี้เราจะใช้ 5x นะคะตรงนี้เราจะถักทั้งหมด15แถวด้วยกันนะคะอันนี้เราจะใช้ 3x นะคะหรือ 4x ก็ได้นะคะอันนี้เราถักไว้คือ 4x แต่ว่าชิ้นนี้คือ 3x นะคะนี่คือ 3x จะเล็กนิดนึง 4x ก็จะใหญ่นิดนึงนะคะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะเป็นการถักแบบเดียวกันตรงนี้จะถักไว้ประมาณ 5-6 แถวนะคะที่เราจะนำมาติดกับตรงนี้นะคะส่วนชิ้นนี้ก็จะถักอยู่ที่ประมาณ2แถว3แถวนะคะโอเคแล้วก็อีกชิ้นหนึ่ง4ชิ้นนี้นะคะ1 2 3 4ก็คือ9x ด้วยกันโทษค่ะ9แถวด้วยกัน9 ถึง 10แถวด้วยกันนะคะวิธีการถักชิ้นนี้นะคะเราก็คล้องไหมเป็นวงกลมแบบนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็ถักโซ่ทั้งหมด3ครั้งด้วยกันเราจะถัก3ถ้าเราต้องถัก 3x แล้วก็ถัก3โซ่ถ้าเราต้องถัก 5x แล้วก็ถัก5โซ่นะคะอันนี้เราจะลองถัก 3x นะคะก็คือ3โซ่แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็แทงลงที่โซ่ที่1เลยนะคะแล้วก็เกี่ยวไหมแล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะมาถักตรงโซ่ที่2ตรงนี้นะคะแล้วก็แทงลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้นะคะแล้วก็พันแล้วก็ดึงมาก็คืออันนี้คือ 1x ถัดไปเราก็จะมาแทงตรงโซ่ถัดไปตรงนี้นะคะแทงลงไปดึงขึ้นมานี่คือ 2x นะคะแล้วก็ถัดมาแล้วก็จะมาแทงลงตรงช่องถัดไปตรงนี้นะคะได้เป็นเหมือนโซ่ที่3ตรงนี้นะคะแต่เมื่อกี้เรามาเกี่ยวกับโซ่แรกก่อนเนาะมันก็เลยจะดูเหมือนมันจะมีตัวนี้แล้วนะคะแต่เราจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้คือ1ตรงนี้คือช่องที่2และ3นะคะนี่นะคะแล้วก็เกี่ยวไหมดึงขึ้นมาแบบนี้พันแล้วก็ดึงหลังจากนั้นเราก็ทำในช่องถัดไปมันจะมีตัวนี้โผล่มาอยู่แล้วนะคะที่จะสามารถให้เราเกี่ยวได้ก็คือในส่วนของตัวที่โผล่มาตรงนี้นะคะเกี่ยวแล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะช่องถัดไปก็คือช่องถัดไปนี่อาจจะดูยากแล้วนิดนึงนะคะแต่เราก็พลิกมันลงมาแบบนี้เราก็จะเห็นนะคะเราก็จะแทงลงไปตรงที่มันมีที่เกี่ยวตรงนี้นะคะแล้วก็พันดึงขึ้นมาแล้วก็พันนี่นะคะแล้วก็จะได้อย่างนี้ช่องถัดไปนะคะเราก็จะมาเกี่ยวตรงช่องถัดไปเลยมันจะเหมือนมีเป็นห่วงโผล่ขึ้นมานิดหน่อยแบบนี้นะคะมันก็จะได้แบบนี้ช่องถัดไปเราก็เกี่ยวก็ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะเราก็ถักตามความยาวหรือตามจำนวนแถวนะคะที่เราต้องการได้เลยนะคะนี่นะคะแล้วก็เราจะเกี่ยวชิ้นด้านในอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าตรงนี้มันจะเห็นเหมือนมี1ชิ้นด้านนอกอย่างนี้แล้วก็มีชิ้นตรงด้านในเราจะเกี่ยวตรงด้านในนะคะ
จะเกี่ยวตรงส่วนด้านในออกมาแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ตรงนี้แต่ว่าเป็นด้านในนี้นะคะ เกี่ยวขึ้นมาแบบนี้นี่นะคะเราก็จะถักไปเรื่อยๆตามจำนวนที่เราต้องการนะคะมันก็จะได้ออกมาในรูปแบบลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้เราถักในรูปแบบของลักษณะ 3x เนาะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะถักให้ได้ตามความยาวที่เราต้องการนะคะหรือว่าเราจะนับเป็นแถวก็ได้นับเป็นแถวอาจจะดูยากนิดนึงนะคะเราจะต้องทำไปยาวๆก่อนแล้วเราถึงจะเห็นว่ามันจะออกมาเป็นแถวอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ยเป็นหยักอย่างเงี้ยนะคะแล้วถึงจะนับได้นับแถวนะคะหรือว่าจะใช้วิธีการกลับประมาณเอาก็ได้นะคะตามความยาวแต่อันนี้ก็จะประมาณ45แถวนะคะอันนี้5x นะคะ45แถวอันนี้ 3x นะคะทั้งหมดประมาณ10แถวทำทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันนะคะอันนี้ก็คือประมาณ5 ถึง 6แถวนะคะทำ 4x นะคะอันนี้ 4x อันนี้เราก็ทำอันนี้ทำ 5x นะคะแต่ว่าทำอยู่ประมาณ2แถวมันจะเล็กๆปุ้มๆแบบนี้นะคะเพราะว่ามันจะเป็นส่วนเดียวกับที่เราต้องมาต่อตรงนี้เพราะตรงนี้คือ 5x นะคะตรงนี้ก็เลยจะเป็น 5x ด้วยนะคะจะมีความหนาขึ้นมานิดนึงนะคะโอเคเดี๋ยวเราถักชิ้นถัดไปนะคะชิ้นถัดไปเรามาดูส่วนของล้อกันนะคะส่วนของล้อเราจะทำเป็น2สีด้วยกันเราจะใช้สีฟ้ากันนะคะเราจะถักเป็นก้นหอยนะคะวิธีการถักก็คือหดแบบนี้นะคะเกี่ยวไหมดึงขึ้นมาแถวที่1เราจะเริ่มด้วย 6x นะคะถักโซ่1ครั้งนะคะถัก 6x ก็คือแทงลงไปเกี่ยวไหมดึงขึ้นมาพันแล้วก็ดึงมาแบบนี้นี่คือ 1x นะคะ 2x 3x 4x 5x 6x นี่นะคะแล้วก็ดึงเข้ามาแบบนี้แล้วก็จะเกี่ยวตรงโซ่ที่เราขึ้นนะคะแล้วก็เกี่ยวดึงขึ้นมาตรงนี้เป็นการจบแถวที่1นี่นะคะ 6x แถวที่2เราจะทำ2v ก็คือการถักลงในช่องนั้น2ครั้งจะสังเกตเห็นว่านี่จะใหญ่ขึ้นนะคะนี่1 2นี่นะคะ1 2 1 2 1 2 1 2ไปเรื่อยๆนะคะจนจบเขาเรียกว่าอะไรคะจบแถวนะคะก็คือทำ 6v ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีนะคะวิธีการเปลี่ยนสีก็คือเมื่อเราจบแบบนี้แล้วนะคะแล้วก็ตัดไหมได้เลยนะคะนี่ค่ะแล้วก็เราก็เอามาอีกสีหนึ่งนะคะมาเกี่ยวแบบนี้นะคะเราก็ถักโซ่1ครั้งนะคะแถวที่2คือ 2v ก็คือแทงลงไปในช่องนั้น2ครั้งครั้งที่1ครั้งที่2นะคะต่อไปครั้งที่1ครั้งที่2แบบนี้นะคะครั้งที่1ครั้งที่2เราก็ทำให้ครบทั้งแถวเราก็จะได้แถวที่2นะคะแถวที่2คือ 2v แถวที่3ก็คือ xv นะคะช่องที่1ก็คือเดี๋ยวนะคะอันนี้แถวที่2เมื่อเราทำเสร็จเราก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะนี่ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ 2v แถวที่3ก็คือ xv นะคะเราก็ขึ้นต้นโซ่1ครั้งช่องที่1ก็คือ x ช่องที่2ก็คือ v ก็คือ2ครั้งด้วยกันนะคะเราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ xv จนครบ
จนครบแถวนะคะและอันนี้เราจะทำทั้งหมด1 2 3 4 5แถวด้วยกันเพราะฉะนั้นแถวที่1 6x แถวที่2 6v แถวที่3 xv แถวที่4 2xv แถวที่5 3xv ก็คือ x x x แล้วก็ v นะคะส่วนสีดำตรงรอบนี้แถวที่6นะคะเราจะถัก x อย่างเดียวโดยที่ไม่เพิ่มจำนวนนะคะและไม่ลดขนาดนะคะก็คือถัก x รอบไปเลยนะคะเมื่อมาถึงตรงจุดที่เชื่อมตรงนี้ที่เราเห็นว่าเราจะเชื่อมตรงส่วนโซ่เนี่ยมันจะมีช่องว่างอยู่เราจะถัก x เพิ่มเข้าไปตรงนี้อีก1ครั้งนะคะเพราะฉะนั้นแถวสุดท้ายเนี่ยมันจะมีทั้งหมด31x ด้วยกันนะคะ31ครั้งด้วยกันเราทำชิ้นนี้นะคะ2ชิ้นด้วยกันนะคะแล้วเราก็ถักชิ้นนี้อีก1ชิ้นชิ้นนี้วิธีการถักก็แบบง่ายๆนะคะวิธีการถักเนี่ยถักให้ดูนะคะเราจะถัก 1x แต่ว่าเราจะถักเป็นแนวตรงขึ้นไปอย่างนี้นะคะถักโซ่1ครั้งนะคะถักโซ่2ครั้งอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วก็ถัก x ในช่องที่1แล้วก็ถักโซ่1ครั้งเราก็พลิกกลับด้านหลังอย่างนี้นะคะแล้วก็มาแทงลงตรงช่องที่1ด้านข้างนั้นนะคะแบบนี้เราก็ถักโซ่1ครั้งแล้วก็พลิกกลับด้านหลังแล้วก็มาแทงลงตรงเหมือนช่องที่1อย่างเงี้ยนะคะเราก็จะถักอย่างเงี้ยนะคะพลิกกลับไปกลับมาแบบเนี้ยมันก็จะออกมาในรูปแบบลักษณะประมาณนี้นะคะประมาณนี้เดี๋ยวถักขึ้นไปยาวๆมันก็จะได้ในรูปแบบลักษณะแบบนี้ออกมานะคะอันนี้เราก็ถักให้รอบเราเอามาวัดอย่างนี้ก็ได้นะคะเราลองมาเทียบกับวงล้อที่เราถักนะคะว่าความยาวเราจะได้ประมาณไหนนะคะเมื่อได้ชิ้นนี้เสร็จแล้วเราค่อยนำมาเย็บติดกับชิ้นนี้นะคะล้อเนี่ยเราไม่ต้องใช้ใยโพลีเอสเตอร์หรืออะไรเข้าไปใส่ข้างในเลยนะคะใช้วิธีการเย็บติดเท่านั้นเองนะคะเมื่อเย็บติดเสร็จปุ๊บตรงนี้นะคะเราสามารถเย็บให้มันแบนลงไปตรงนี้ได้นิดนึงด้านข้างนะคะโดยการแทงลงไปขึ้นมาเนี่ยแทงไปแทงมาอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ทำลวดลายตรงนี้ให้มันได้ทั้งหมดประมาณ8ลวดลายด้วยกันก็คือตรงนี้1 2 3 4แบบนี้นะคะก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะอันนี้เราหายไป1ช่องเดี๋ยวไปเพิ่มทีหลังได้นะคะโอเคอันนี้ก็จะเป็นวิธีการถักรูปแบบยาวๆแบบนี้นะคะตัวนี้ก็เช่นกันวิธีการถักเหมือนกับอันนี้เลยนะคะเหมือนกับตัวนี้เลยก็คือแต่ว่าอันนี้เราจะถักทั้งหมด23โซ่นะคะแล้วเราค่อยถัก x เข้าไปตรงแถวที่1จะได้22x นะคะถักมาด้านนี้เสร็จปุ๊บขึ้นโซ่1ครั้งพลิกกลับนะคะแล้วก็ถักมานะคะเราก็จะได้ทั้งหมด22x นะคะขึ้นต้นด้วยกันทั้งหมด21x ด้วยกันนะคะส่วนชิ้นนี้เหมือนกันนะคะขึ้นต้นเราจะถัก 8x แล้วก็ต้องขึ้นโซ่ 9x โทษค่ะ9โซ่ด้วยกันนะคะแล้วถัก 8x 4แถวหลังจากนั้นเราก็จะถักรอบมาอย่างนี้นะคะถักรอบขึ้นมามันก็จะได้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมคล้ายๆกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะที่สำคัญพอเราถักได้เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมตรงนี้แล้วเมื่อเราถักแถวแรกนะคะที่จะขึ้นไปด้านบนตรงนี้เนี่ยเราอย่าลืมเพิ่มจำนวนตรงนี้มุมละ1x นะคะเพิ่มเข้าไปนะคะมันก็จะได้เป็นส่วนประมาณนี้นะคะก็จะได้แบบนี้ออกมาหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการถักเบาะนี่อีกชิ้นหนึ่งนะคะวิธีการถักเบาะนะคะเราจะถักจริงก็มีวิธีการถักเหมือนชิ้นนี้แหละนะคะแต่เพียงแต่ว่าเราจะถักให้มันเป็นรูปสามเหลี่ยมเราก็ถักโซ่ทั้งหมด4ครั้งด้วยกันนะคะเราจะถัก 3x นะคะเมื่อโซ่4ครั้งแล้วถัก x ครั้งที่1ครั้งที่2แล้วก็ครั้งที่3
แบบนี้นะคะ เราจะทำทั้งหมด2แถวนะคะหักโซ่อีก1ครั้งพลิกกลับด้านหลังนะคะเราทำ2แถวด้วยกันนะคะนี่นะคะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้หลังจากนั้นเราถักโซ่1ครั้งพลิกกลับนะคะเว้น1ช่องถักในช่องถัดไปนะคะแถวนี้เราจะทำ2ครั้ง1ครั้ง2ครั้งแบบนี้แล้วเราก็ถักโซ่1ครั้งพลิกกลับนะคะเราก็ถัก2ครั้งอีก1แถวนะคะแบบนี้หลังจากนั้นเราก็ถักโซ่1ครั้งนะคะพลิกกลับนะคะเว้น1ช่องเว้นตรงนี้นะคะมาถักในช่องถัดไปแบบนี้นะคะมันก็จะดูเหมือนสโลปขึ้นไปแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก x รอบตรงส่วนของชิ้นนี้นะคะเหมือนที่เราทำชิ้นนี้เลยนะคะเราจะถักรอบไปเลยโดยที่เราก็จะเพิ่มตรงหัวมุมนี้1ครั้งนะคะเราจะเพิ่มมุมด้านหลังนะคะมุมด้านหน้านี่เราไม่ต้องเพิ่มนะคะเพราะว่ามันจะได้เป็นส่วนที่เล็กนะคะเราก็ถักรอบไปเลยนะคะนี่นะคะพอมาถึงส่วนด้านหลังเนี่ยเราจะเพิ่ม1ครั้งด้วยกันนะคะตรงมุมแต่ส่วนด้านหน้าเราจะไม่เพิ่มนะคะนี่นะคะมันก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะนี่นะคะเราก็มาถักส่วนด้านหน้าก็ถักแถวที่2ถัดไปนะคะโดยที่ไม่ต้องเพิ่มนะคะเดี๋ยวมันจะเห็นไหมคะมันจะงุ้มเข้ามามันจะสอบลงมาแบบนี้นะคะเนี่ยนะคะเราก็ถักให้รอบแล้วก็ถักให้รอบไปเลยนะคะมันก็จะงุ้มเข้ามาในรูปแบบลักษณะนี้นะคะเมื่อมันรอบเสร็จแล้ว2แถวนะคะอันนี้ยังไม่รอบเนาะรอบแถวเดียวอยู่นะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราจะใช้ใยโพลีเอสเตอร์ใส่เข้าไปด้านในแล้วเราจะใช้ไหมเนี่ยใช้เข็มสอดแล้วเราก็จะเย็บตรงมุมนี้ให้มันเข้ามาชิดกันแบบนี้นิดนึงเดี๋ยวคลิปที่2เดี๋ยวเราจะมาเย็บให้ดูนะคะแล้วเราก็ค่อยเย็บให้มันเย็บปิดตรงนี้นะคะเราก็จะได้ออกมาในรูปแบบลักษณะแบบนี้นะคะ